พามาปอกไข่คือแบบแกะแค่แบบว่าต้องแกะหมดนะปกติเขาจะแกะหมดเวลาอันนี้คือแกะ2 ด้าน2 หัว2 ด้านเนี่ยแกะอย่างเงี้ยออกมาแล้วเฮ้ยสวยงามเลยอ่ะดูดิแบบง่ายแต่ว่าใส่แรงในการเป่านิดนึงสวยงามเลยดีงามเลยไม่ต้องปอกแบบทั้งลูกสินะ